คู่เลิฟตลอนทัวร์บอกพี่บ๊อบบี้กลับไปซ้อมเต้นตับนะเดี๋ยวจะให้มาเต้นในรายการ แล้วก็ซ้อมนี่โชว์จากนั้นเพลงขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ใช่ตับธรรมดานะคะตัวกลางฝรั่งที่เรายังไม่ให้สามีเจดูแหม่มวงเล็บบ๊อบบี้กลับนี่แล้วเพราะเรามีเหตุเจ๊ใช้คุ้มเกินไปแล้วนะเนี่ยก็สงสัยมากเลยเอาหอยมาตั้งปุ๊บกลัวเลยปิดหูปิดตาไม่พูดไม่จาทำไมบ๊อบบี้กลัวเลยอยากกินนะเอาทำไมไม่กินล่ะคะเพราะว่าอันเก่ายังไม่หายเลยเท่าอันไหนอันเก่าคืออะไรอันเก่าไว้ถ่ายที่ภูเก็ตแอนแหม่มก็ไม่ให้กินหอยเพราะว่ากลัวท้องเสียอะไรแบบไม่เชื่อพูดมากอยู่แล้วกิน2 ชิ้นน่ะ2 ตัวเพื่อรายการให้พวกผมทำหน้าที่ไม่อยากกิน3-4 ตัว2 ตัวหอยนางรม2 ตัวหอยชักตีน2 ตัวแล้วก็เลยนอนชักตีนให้หมอรักษาอาการเป็นยังไงคะที่ว่าแพ้จนกลัวหอยไปเลยเนี่ยนึกคนออกมันเหมือนไฟดับเพลิงน้ำดับเพลิงรถดับเพลิงเว้ยออกจากก้นแบบนั้นนะได้ไหมไหนๆถ้าวันนี้เนี่ยพี่บ๊อบบี้เข็ดกับหอยเดี๋ยวพาไปหาอย่างอื่นกินแทนได้ไหมคะได้ตลาดประมงท่าเรือพีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะไปเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไปวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก2 ข้างนี่มีเรือประมงแบบว่าแล่นชิววิวอยู่ตามท่าเรือต้องบอกว่าจะพาคุณผู้ชมที่ขากินซีฟู้ดเป็นสวรรค์ของคุณแน่นอนค่ะที่นี่เลยตลาดประมงท่าเรือพีคนเยอะมากของกินเยอะมากไปตลาดประมงท่าเรือพลีนี้นะครับอยู่ในตัวเมืองชนติดทะเลเลยแหละครับแหมวันธรรมดาที่นี่ก็จะเป็นท่าเรือที่ขึ้นปลาจากเรือประมงนะครับแต่ว่าทุกวันเสาร์เย็นๆแบบนี้ก็จะกลายเป็นตลาดอาหารทะเลแหละครับเขาบอกว่ามีทั้งกุ้งหอยปูปลาสดๆที่ขึ้นมาจากเรือเมื่อเช้านี้เนี่ยแหมเอามาวางขายกันแบบละลานตาเลยครับคุณผู้ชมครับมอบโลละ30เต็มฝาเลยค่ะช่วงนี้แบบว่าหน้ามรสุมค่ะแล้วน้ำเสียก็เลยทำให้หอยค่อนข้างจะหายากก็เลยจะแพงสักนิดนึงค่ะตัวใหญ่จังค่ะอ้วนนะคะขายยังไงคะน้ำหอยนางรมเป็นโลค่ะถ้าเนื้อนี่จะโลละ150แกะเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยอันนี้ปลาอะไรคะเนี่ยปลาแมลงปอครับมันเป็นปลาทะเลใช่ครับน้ำลึกเลยใช่ฝั่งใช่ฝั่งเหรอคะไม่เคยเห็นเลยคือเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนี้ทอดหรือนึ่งมะนาวก็ได้แล้วก็หรือเอาไปแกงส้มส่วนใหญ่50 บาทโลครับส่วนใครที่ไม่อยากลวกไม่อยากทอดให้กลิ่นติดมือนะครับที่นี่เขาก็มีบริการลวกให้ด้วยแหละครับคุณผู้ชมแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะครับใจป้ามจริงๆแม่ค้าตลาดนี้ดูกันต่อแม่สวรรค์ของคนกินปูจริงๆค่ะชอบกินปูแต่ไม่อยากแกะนี่เขามีบริการแกะให้เป็นแบบส่วนๆบริการแกะฟรีน้ำจิ้มก็รสเด็ดนะเนาะเริ่มแต่มันยังเป็นๆจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนชำแหละมาเป็นแบบนี้แล้วเนื้อกล้ามมีกันเชียงไข่ปูก็มีไข่ปูราคาต่างกันยังไงบ้างคะก็แบบนี้900ค่ะขีดละ90เนื้อหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้เห็นแต่หัวตัวอยู่ร้านนี้เลยค่ะขายยังไงคะอันนี้ไม้ละ25 บาทค่ะมันต่างกันยังไงคะฝั่งนี้ซุปซอสค่ะคือนี้จะเป็นธรรมดาค่ะเนื้อหมึกธรรมดาเพียวๆเลยใช่ถ้าซุปซอสก็จะออกเค็มนิดๆออกเรือเองด้วยปะคะหรือว่าเปล่าบ้านจะออกเป็นปลาตัวเล็กเนี่ยค่ะปลาเล็กปลาน้อยแล้วเอามาทอดใช่ค่ะตัวนั้นเป็นปลากระตักค่ะมันจะกรอบนุ่มๆนะคะมันไม่เหมือนปลากรอบที่เคยกินอ่ะรสเลยมันไม่ได้แห้งขนาดนั้นเนาะเพราะปกติมันจะเป็นปลากรอบแบบแห้งเราจะทอดสดๆไงคะเข้าปากเลยมาตลาดนี้เนี่ยเห็นพ่อค้าแม่ค้าสวยๆใส่ทองเส้นโตผมตั้งกระบังเนี่ยตกใจเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นเจ้าของเรือประมงมั่งเจ้าของแผงปลามั่งรวมถึงเจ้าของภัตตาคารซีฟู้ดนะครับเขาก็มาเปิดร้านขายกันที่ตลาดนี้เช่นกันครับราคาก็ไม่แพงนะฮะจากทะเลปุ๊บถึงมือลูกค้าปั๊บเลยนะครับอย่างเช่นปลากระพงราดน้ำปลาปกติขึ้นโต๊ะก็ตัวละ200นะครับไม่ขายนี่ตลาดนี้ขาย150 บาทเท่านั้นครับนี่คืนกำไรลูกค้ากันเห็นฮะปูอะไรคะเขาเรียกปูใบมันเหมือนปูทะเลทั่วไปไหมคะมันแตกต่างกันที่มันตัวเล็กกว่าปูทะเลกล้ามมันไม่มีอะคะกล้ามมีค่ะแต่แบบว่าเขาเด็ดไปขายอีกราคาหนึ่งกล้ามมันจะแพงกว่าตัวราคาเท่าไหร่คะเป็นตัวอย่างเดียวก็ประมาณโลละ30 บาทเองโลละ30 บาทเมื่อกี้เราเห็นปูใบไปแล้วใช่ไหมคะแต่หากล้ามไม่เจอนี่เลยกล้ามมันอยู่ร้านนี้อันนี้ข้าวผัดปูก็เป็นกล้ามปูใบเหมือนกันค่ะแกงคั่วปูใบค่ะหน้าตาดูดีมากนี่แอบซู
ชว์สักนิดนึง อันนี้ขายยังไง 13 ชิ้นค่ะ160 โอ้โหกล่องหนึง13 ชิ้น160หนูลองชิมหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ หวานแล้วก็เนื้อแน่นใช่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยมันหวานๆเค็ม สายตาแพรวๆนะ พอพูดถึงของกิน ตลาดนี้ครับเขาจะมีโต๊ะไว้คอยบริการลูกค้าด้วยนะครับ นั่งชิวๆกินปูกินหอยแถมลมเย็นๆชายทะเล แล้วมาเป็นครอบครัวแบบนี้แหมช่างเป็นวันหยุดที่น่าอิจฉาจริงๆเชียวละครับ ส่วนใครถ้าอยากจะซื้อกลับบ้านก็มีหลายอย่างนะครับ ทั้งห้อยจ้อจิ๋วแห้จุนจิ๋วนะครับขนมจีนน้ำยากุ้งขนมจีนน้ำพริกปูหล้นเนยหรือว่าจะเป็นผักสดจิ้มน้ำพริกมันปูอุ้ยแม่เจ้ากระสาดมันปูขนาดนี้โอ้ยนี่มันต้องแซ่บแน่นอนเลยแหละครับสวรรค์ของคนรักซีฟู้ดจริงๆเลยแหละฮะ ๆบ้านนี้เป็นแกงส้ม อันนี้พุงปลาโรเซียว พุงปลาเรียวเซียว ปลาโรเซียว เนื้อปลาเรียวเซียว หัวปลาโรเซียว หัวปลาด้วย แล้วก็เนื้อปลาโรเซียว เนื้อปลาเรียวเซียวอันเนี้ยกินได้ ขั้นตอนการทำกว่าจะมากินได้ขนาดนี้ต้องทำเยอะเลยใช่ปะคะทำยากด้วยบอกทำยากด้วยที่เขาบอกว่าให้นึกถึงหูฉลามไปในระหว่างกินโอ้ยใช่มันงุบๆเหมันหูฉลามกินด้วยไง ที่กินเดี๋ยวนี้คิดถึงเจ๊หนูเหมียวกับเจ๊หนูแหม่มบ้างไหมเนี่ยเธอไหนจะคุณผู้ชมทางบ้านอีกโอ้ยดูแล้วน้ำลายสอเอาเป็นว่าไปลองริมชิมรสความอร่อยกันได้นะครับที่ตลาดประมงท่าเรือพลีอำเภอเมืองชลบุรีนะครับอยู่ติดทะเลเลยแหละครับเปิดเย็นๆวันเสาร์วันเดียวนะครับล็อกคิวไว้เลยนะครับชาวท่าเรือพลีเขายินดีต้อนรับทุกคนเลยแหละครับ โอ้อยากกินอีกอยากกินอีกอยากกินอีก ขอโทษเห็นแล้วอยากกินใช่ไหมล่ะที่ ว่างเลยนะเนี่ยว่างเลย ก็บอกแล้วว่าที่นี่เขาเป็นสวรรค์ของคนรักซีฟู้ดจริงๆค่ะเจคะ ไม่ต้องตายก็ขึ้นสวรรค์ได้ ถูกเกินไป ตลาดเพิ่งเปิดตลาดเพิ่งเปิดได้ไม่นานมาเนี้ยไม่เกินปีหนึ่งค่ะ แล้วคือ ชื่อ ฟู้ดตลาดประมงท่าเรือพีชื่อนี้เลย พี่เนี่ยเกิดอเมริกาอยู่อเมริกาตั้งนาน แล้วอเมริกาก็มีทะเลแทบจะล้อมรอบเยอะมากกินอาหารทะเลที่นู่นไหมคะ กินอาหารทะเล ต่างไหมกับเมืองไทยต่างกันยังไง อันนี้เมืองไทยจะสดกว่า อ้าวเหรอ ใช่เพ อะไร ราะว่าที่มันก็จะแบบกว่าจะมาถึงโต๊ะเราก็จะผ่าน process ก็จะทำความสะอาดก็จะ มาเยอะแล้ว ฟรี อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ส่วนมากก็จะเป็นฟรีซมากกว่า แล้วกินไหม กินไม่ค่อยบ่อยนะ อ๋อ กิน เห็นไหม ไม่บ่อย แสดงว่า บ่อย ไม่ใช่เรื่องที่กินกันประจำอย่างเรา ใช่ โอ้อันนั้นหากินยากแพง แต่ถ้าเป็นอาหารทะเลยูจะกินอาหารญี่ปุ่นมากกว่าแบบพวก อ๋อ ซาชิมิซูชิอันนี้โอเค อยู่ไหนก็ไม่อิ่มพุงเท่าอยู่บ้านเรา ถูก เห็นด้วย ค่ะ ว่าคุณจะตื่น คุณจะกลางวัน คุณจะมิดไนท์คุณจะอยู่ดึกขนาดไหนในซอกในซอยในตรอกแค่ไหน เล็กแค่ไหนก็มีของให้คุณกินอยู่ตลอดเวลา ใช่ เพราะฉะนั้นก็ฝากตลาดประมงท่าเรือพลีที่ชลบุรีไว้ด้วยกันละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราจะกลับกันแล้วเหรอไม่ต้องมาแล้วนะคราวหน้าไม่ต้องมาแล้วนะกิ้วเราเหรอทำไมเรากิ้วเรา แต่ยูที่เชิญเพราะว่าไม่ได้เคยคิดว่าก็จะเป็นแขกรับเชิญตลาดสด ขอบคุณบ๊อบบี้ค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่ะ